บกับ Kids Cooking ค่ะวันนี้มีเมนูไข่มาฝากกันด้วยไปทำไข่เจียวปูอัดหมี่ภูพร้อมๆกันเลยค่ะตีไข่ให้เข้ากันนะคะแล้วก็ปรุงรสค่ะใส่ปูอัดลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งตั้งกระทะค่ะใส่น้ำมันรอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยนะขั้นตอนนี้น้องที่ยังเล็กอยู่นะคะควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะพอน้ำมันร้อนนะคะก็ลงมือทอดไข่เจียวได้เลยทอดจนสุกหนึ่งด้านแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะแล้วก็ทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกพอดีนะคะพอไข่สุกดีทั้งสองด้านแล้วนะคะก็ตักใส่จานพักให้คลายร้อนสักครู่ค่ะต่อจากนี้ก็ลงมือตกแต่งเป็นหน้าหมี่ภูได้เลยค่ะด้วยปูอัดสาหร่ายข้าวโพดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูง่ายๆสไตล์เด็กเข้าครัวนะคะกับ Kids Cooking กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ